สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาเล่าประสบการณ์การไปเรียนที่ออสเตรเลียเมื่อวันที่10พฤษภาคม2019ถึงวันที่10ตุลาคมก็คือ10กรกฎาคม2019เนาะเริ่มแรกนะคะสาเหตุที่ไปเรียนเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเฟิร์นซิ่วก็คือเฟิร์นซิ่วจากคณะวิทย์ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ไปคณะวิศวกรรมศาสตร์มทเนาะก็คือพูดง่ายว่าช่วงนั้นเฟิร์นซิ่วนะก็เลยมีเวลาว่างนะคะแล้วเราก็อารมณ์เหมือนแบบผิดหวังกับความรักเฮิร์ทหน่อยแล้วมันก็เป็นเวลาว่างที่เยอะเกินไปกว่าจะได้มีอะไรทำก็คือกว่าจะเปิดเทอมกว่าจะอะไรก็สิงหาเลยก็เลยตัดสินใจขอพ่อแม่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศในระยะสั้นตอนแรกเนี่ยเขาก็เหมือนจะไม่ให้นะเราก็แบบว่าศึกษาหาข้อมูลเลยเฟิร์นก็ไปหาว่าเฮ้ยมันมีโครงการอะไรบ้างมันมีทุนที่ไหนบ้างตอนแรกหาประเทศฝรั่งเศสอังกฤษอะไรพวกนี้เพราะว่าเราก็อยากจะไปเที่ยวเนาะแต่ว่าจู่ๆแม่เฟิร์นก็เสนอขึ้นมาว่างั้นไปที่ออสเตรเลียไหมเมืองเพิร์ธเพราะว่าญาติเราก็อยู่ที่นั่นก็เลยแบบให้เราไปอยู่กับญาติทีนี้แม่เฟิร์นก็ติดต่อหาเอเจนซี่ก็คือ IDP ก็หาโรงเรียนได้ชื่อว่าโรงเรียน Language Links นะคะก็คือเราไปเรียนภาษาที่นู่นนั่นเองพอหาที่เรียนอะไรได้เรียบร้อยเสร็จสับนะคะเฟิร์นก็ไปทำวีซ่าแล้วก็ทำพาสปอร์ตใหม่เพราะว่าพาสปอร์ตของเฟิร์นมันหมดอายุพอดีก็ไปทำทุกอย่างให้เรียบร้อยทัวริสที่เฟิร์นได้มานะคะเป็นทัวริสต์วีซ่านั่นเองเพราะว่า student visa เนี่ยต้องไปเกิน3เดือนนะถึงจะได้ student visa ตอนเฟิร์นไปนะคะก็คือ tourist visa เนี่ยเฟิร์นไม่สามารถหางานพาร์ทไทม์ทำได้นะเฟิร์นก็เลยไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ที่นั่นออกเดินทางวันที่10พฤษภาคมนะคะก็นั่งเครื่องบินไปคนเดียวเลยซึ่งเราตื่นเต้นเพราะว่านั่นเป็นครั้งแรกของเฟิร์นแต่ว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะมันจะมีประโยชน์ตอนที่เราจะเข้าออสเตรเลียเนาะตอนที่เราจะผ่านตม.เข้าเมืองนะจะเป็นประเทศที่เวลาจะเอาใครเข้าประเทศหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะพอไปถึงที่ออสเตรเลียนะคะญาติก็มารับเฟิร์นตอนไปถึงบ้านเขาแรกนะคะเฟิร์นก็อึดอัดนิดนึงเพราะว่าเราแบบพาตัวเองเข้ามาอยู่ในครอบครัวเขาในบ้านเขาเนาะเราก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะวันแรกๆ3 วันแรกเนี่ยก็จะลำบากในเรื่องของการปรับตัวนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมแล้วคือมีความสุขเพราะว่าเราอยากมาอยู่แล้วต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะวันจันทร์เฟิร์นก็มาเรียนที่โรงเรียนวันแรกตอนมาเรียนที่โรงเรียนวันแรกนะคะบ้านเฟิร์นเนี่ยอยู่ติดกับสถานีรถไฟเนาะญาติของเฟิร์นพาเฟิร์นนั่งรถไฟมาวันแรกแล้วก็มาส่งเฟิร์นแต่ว่าขากลับเนี่ยเฟิร์นก็กลับเองนะคะวันแรกที่ไปเรียนไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ได้ให้เรียนหรอกที่จริงเขาก็ให้สอบวัดระดับภาษาว่าเราอยู่ในระดับไหนเฟิร์นก็ได้ advance มานะคะพอสอบเสร็จรู้ผลนู่นนี่นั่นเสร็จเฟิร์นก็กลับบ้านแต่ว่ายังไม่ได้กลับบ้านหรอกที่จริงเราก็ไปเดินเล่นในซิตี้ก่อนเพราะว่าโรงเรียนของเฟิร์นเนี่ยมันอยู่ตรงแถวตัวเมืองซิตี้ของเพิร์ธเลยนะคะ With this, then the ball, then the men. I am going to attempt for the very first time. เฟิร์นไปทำธุระนั่นก็คือไปทำบัตรรถไฟเขาจะมีใบว่าเราเรียนที่โรงเรียนเนี้ยก็ให้เอาใบตรงนั้นไปยื่นให้ที่สถานีรถไฟเขาก็จะออกบัตรมาให้ซึ่งบัตรรถไฟเนี้ยมีประโยชน์ก็คือว่าเวลาจะเข้าออกจากสถานีเนี่ยเราสามารถติดได้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่นะคะแอปที่จะบอกว่าบัสจะมาถึงแล้วรถไฟจะมาถึงแล้วหรือว่ารถไฟจะออกกี่โมงเนี้ยเป็นแอปชื่อว่า Transpert นะคะซึ่งเฟิร์นใช้แอปนี้แหละในการที่จะดูว่ารถไฟมันจะมากี่โมงเฟิร์นจะได้แบบเตรียมตัวจากบ้านแทบจะไม่เจออันไหนที่ไม่ตรงเวลาเลยอาจจะมีรถบัสช้าบ้างนะคะแต่ถ้ารถไฟเนี่ยจะตรงเวลา2 อาทิตย์แรกเนี่ยเรายังไม่มีเพื่อนยังแบบไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าช่วงวันที่3ของการมาเรียนนะเฟิร์นก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งเขาแบบพูดสำเนียงภาษาอังกฤษชัดที่สุดปกติคือในห้องเฟิร์นเนี้ยก็จะมีคนพูดสำเนียงต่างกันไปเพราะว่าเรามาจากหลายเชื้อชาติใช่ไหมคะซึ่งผู้ชายคนที่เฟิร์นได้ยินเนี่ยเขาพูดสำเนียงที่แบบว่าเฟิร์นรู้สึกว่าฟังออกง่ายที่สุดแล้วหันไปมองเขาก็เห็นผู้ชายที่ดูดีพอตัวคนนึงเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบประทับใจอยากให้ทุกคนจำคนนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวของเฟิร์นนะคะ2 อาทิตย์นะคะเฟิร์นก็ได้เพื่อนชาวบราซิลแล้วก็เพื่อนผู้หญิงสเปนนะ Hi guys Hello.
แต่ละคนเนี่ยจะอายุต่างกันเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนสอนภาษานะคะก็เลยไม่ได้จำกัดว่าต้องอายุเท่านี้ถึงมาเรียนในห้องนี้นะมีวันนึงเนี่ยเขาก็เหมือนพูดกันว่าเฮ้ยมันมีแบบฟุตบอลแมตช์วันวีคเอนที่จะถึงนี้นะเฟิร์นก็แบบอยากไปมากเลยอะเพราะว่าเราไม่เคยดูบอลแมตช์จริงมาก่อนแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำด้วยเฟิร์นก็เลยชวนเพื่อนเฟิร์นที่เป็นผู้หญิงสเปนว่าไปด้วยกันไหมเขาก็บอกว่าเขาจะต้องไปเที่ยวกับสามีเขานะเพราะว่าเขาแต่งงานแล้วนะคะเราไม่มีเพื่อนไปแต่ว่าถ้าเราไม่ไปเนี่ยเราก็จะพลาดประสบการณ์ดีๆโอกาสมันมาถึงตรงหน้าแล้วเฟิร์นก็เลยตัดสินใจจองตั๋วผ่านเน็ตแล้วก็จ่ายเงินเองซื้อตั๋วมา1 ใบนะคะเฟิร์นก็จองที่นั่งเองอะไรเรียบร้อยพอมาถึงวันที่ต้องไปดูบอลเฟิร์นก็แบบหาทางเข้าไปหมวกที่เฟิร์นใส่ไปนะคะเป็นหมวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เตะกันวันนี้เป็นทีมเพิร์ธกลอรี่กับซิดนีย์ FC นะทีมเพิร์ธกลอรี่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแมตช์กับแมนเชสเตอร์ในอนาคตข้างหน้าที่แบบเฟิร์นกลับไทยแล้วนะพอเห็นคนที่เขาแบบใส่ชุดเพิร์ธกลอรี่กันเฟิร์นก็เลยพลิกหมวกตัวเองเป็นด้านที่แบบว่าไม่เห็นสัญลักษณ์ของแมนเชสเตอร์นั่นเองพอไปถึงที่นั่นใช่ไหมคะเขาก็ให้เฟิร์นปริ้นใบแบบว่าที่เราซื้อตั๋วมาปริ้นตั๋วออนไลน์อะเข้าไปเรียบร้อยเสร็จสับก็ไปแวะซื้อเบียร์ซื้อเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยเข้าไปกินที่ซื้อเบียร์ได้เพราะว่าที่นั่นเนี่ยถ้าอายุเกิน18ก็สามารถซื้อกินได้แล้วเฟิร์นอายุ19แล้วตอนนั้นเฟิร์นก็เลยโอเคซื้อไปกินแล้วก็ไปนั่งคนเดียวโต๊ะเก้าอี้ข้างๆเฟิร์นเนี่ยก็จะเป็นฝรั่งผู้ชายที่เขาเป็นวัยรุ่นอีกฝั่งนึงก็จะเป็นฝรั่งผู้ชายที่วัยผู้ใหญ่แล้วนะคะล้อมรอบของเฟิร์นก็คือมีแต่ผู้ชายนะฝรั่งหมดเลยนะคะคนต่างชาติอะไรเงี้ยเยอะมากซึ่งตอนแรกเนี่ยเฟิร์นไปดูบอลใช่ไหมเฟิร์นคิดว่ามันแบบไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าคนที่นั่นเนี่ยเขาอินกับเรื่องกีฬามากนะซึ่งมันก็สนุกมากเวลาเชียร์บอลนะคะก็จะมีการเล่นแบบยกมือเป็นเวฟทั่วสเตเดียมหรือว่าการเชียร์ที่ดูเดือดอะไรเงี้ยแอบนั่งขำคนเดียวเพราะว่ามันสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่เฟิร์นรู้สึกว่าตัวเองภูมิใจอะเรากล้าหาญมากที่ไปอยู่ตรงนั้นสเตเดียมนะคะคนไปดูประมาณ 65,000 กว่าคนนะผ่านมา1 อาทิตย์ใช่ไหมคะเฟิร์นก็มีทริปไปเที่ยวกับเพื่อนของเฟิร์นในห้อง Advance ไปเดินเล่นกันแถวชายหาดนะคะก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้แฮงเอาท์กับเพื่อนที่นั่นอาทิตย์ถัดไปเนี่ยเฟิร์นก็ต้องย้ายไปเรียนห้อง IELTS นะคะเฟิร์นก็ต้องเรียนห้อง IELTS เนี่ยเป็นระยะเวลา4 สัปดาห์ด้วยกันซึ่งหลังจากที่ย้ายไปเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะในชีวิตเฟิร์นเองตอนที่ย้ายมาวันแรกนะคะยังไม่มีเพื่อนเขาก็ให้แนะนำตัวเฟิร์นก็แนะนำตัวเฟิร์นมาจากที่ไหนเฟิร์นชื่ออะไรคือเราพยายามหาเพื่อนไทยเพราะว่าถ้าการที่มีเพื่อนที่พูดภาษาเดียวกันก่อนเนี่ยมันจะทำให้หาเพื่อนอื่นๆง่ายขึ้นนะเฟิร์นก็เลยแบบว่ามองหาคนไทยก็เจอแล้วคนนึงแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปทักเขาเฟิร์นก็ไปนั่งอีกที่นึงก่อนซึ่งข้างๆของเฟิร์นก็จะเป็นเพื่อนคนจีนแล้วก็ข้างๆอีกฝั่งนึงก็เป็นเพื่อนคนบราซิลนะคะซึ่งเพื่อนคนบราซิลคนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากแล้วก็เพื่อนคนจีนคนนี้เขาจะเรียนที่นี่ต่ออีกแค่1 วีคแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ต้องจบแล้วนะพอผ่านมา4 วันเฟิร์นก็ได้ทำงานคู่กับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนเฟิร์นคนนี้เขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่เฟิร์นอิมเพรสเขาตอน3 วันแรกก็เห็นผู้ชายที่ดูดีพอตัวคนหนึ่งเลยก็เลยได้คุยกันว่าชื่ออะไรเงี้ยเฟิร์นขอเรียกเขาว่าเอสละกันนะเฟิร์นกับเอสนะคะก็ได้ทำงานคู่กันแล้วก็คุยกันบทสนทนาอะไรเงี้ยเฟิร์นก็รู้สึกว่าคนนี้น่ารักแต่เราก็ยังไม่ได้อะไรนะมาวันศุกร์นะคะได้ไปกินเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆในห้องเพราะว่าเพื่อนคนจีนที่เฟิร์นบอกว่าเขานิสัยดีมากๆเนี่ยเขาจะจบอาทิตย์นี้เขาก็เลยโอเคนัดกันไปกินร้านอาหารเกาหลีด้วยกันพอตอนกินเสร็จเนี่ยเขาก็นัดกันไปเล่นสนุกเกอร์เฟิร์นก็เลยไปเล่นด้วยตอนไปเล่นสนุกเกอร์เนี่ยเฟิร์นเล่นไม่ค่อยเป็นใช่ไหมเอสเนี่ยเขาก็เลยมาช่วยเฟิร์นเล่นสนุกเกอร์เนาะก็มองตากันไปมองตากันมาปิงปังกันอย่างนี้แต่ว่าเราก็ยังเก็บอาการอยู่หลังจากวันนั้นเนี่ยเฟิร์นก็เริ่มคุยไลน์กับเอสและเฟิร์นก็วันถัดมาเนี่ยเฟิร์นก็ไปฟรีมันเทิลเมืองหนึ่งในเพิร์ธทุกคนไปหาอะไรทำเนาะช่วงวันหยุดไปทัวร์คุกโบราณของฟรีมันเทิลที่นั่นคนเดียวซึ่งญาติของเฟิร์นบอกว่าขนาดเขาไปกับครอบครัวเขายังกลัวเลยแล้วเราไปคนเดียวไม่กลัวหรออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่น่ากลัวนะคะทุกคนเพราะว่าเขามีเป็นทัวร์พาเดินอะไรเงี้ยเฟิร์นก็เป็นคนเดียวแล้วก็ไปร่วมทัวร์กับคนอื่นวันเวลาล่วงเลยไปนะคะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรเฟิร์นก็หาอีเวนต์ใน Facebook ว่าแบบมันมีอีเวนต์อะไรบ้างในเพิร์ธได้ไปเจออีเวนต์หนึ่งชื่อว่าอีเวนต์สแน็คเป็นคอนเสิร์ตมีเบียร์มีแอลกอฮอล์ในงานนะคะซึ่งอายุต้องเกิน18โอเคตัดสินใจว่าจะไปที่นี่เพราะว่ามันฟรีซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเพราะว่ามันทำให้เฟิร์นได้มีโมเมนต์ที่เฟิร์นอยากมีมาตลอดตั้งแต่เกิดเฟิร์นก็อยู่ในงานประมาณ20 ทุ่มเนาะเราก็เริ่มรู้สึกเหงาแล้วเราก็ซื้อเบียร์มาแก้วนึงก็นั่งจิบอะไรคนเดียวเราก็รู้สึกว่าหรือเรากลับดีเพราะเราไปคอนเสิร์ตคนเดียวทุกคนไปยืนคอนเสิร์ตคนเดียวเราก็แบบ
มันก็สนุกแต่มันก็แอบเหงาเพราะว่ารอบๆตัวเนี่ยเขาก็มากับเพื่อนกับแฟนกันส่วนใหญ่มีแต่วัยรุ่นเนาะไม่ได้แต่งหน้าด้วยวันนั้นหน้าสดใส่แว่นแล้วคราวนี้เฟิร์นก็ไปเปิดดูว่าใครดูสตอรี่เราบ้างนะเฟิร์นก็เจอเอสปกติเขาไม่ได้ดูสตอรี่เราเร็วขนาดนี้วันนี้เขาดูเราคนแรกเลยเฟิร์นก็เลยตัดสินใจส่งไปชวนเอสบอกว่ามาด้วยกันไหมเอสเขาก็ถามเฟิร์นว่าที่ไหนนู่นนี่นั่นเขาอาบน้ำแล้วคิดว่านั่นก็คงเป็นคำปฏิเสธมั้งเขาคงไม่มาแล้วสักพักนึงเอสก็บอกเฟิร์นว่าเดี๋ยวเขามาเฟิร์นก็แบบตกใจมากเฟิร์นไม่คิดว่าเขาจะมาได้ enjoy เที่ยวกัน Yeah, I found a friend. ก็นั่งเมาได้รู้ชีวิตต่างๆมากมายของเอสนะคะแล้วพอตอนจะกลับบ้านทุกคนรถไฟมันปิดแล้วมันปิดตอนเที่ยงคืนแล้วตอนนั้นเที่ยงคืนครึ่งก็เลยต้องนอนที่บ้านเอสนะคะซึ่งเอสเนี่ยเขานอนเป็นแชร์เฮาส์รวมหลายคนเนาะทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลคือแค่นอนเฉยๆนอนแยกกันนะได้มีประสบการณ์ไปนอนบ้านเพื่อนในวันนั้นได้มีเพื่อนคนไทยเพิ่มขึ้น1คนซึ่งคนนี้เป็นคนที่เฟิร์นสนิทมากพอเรามีเพื่อนคนนี้เนี่ยเราก็เลยได้รู้จักคนเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราก็พากันไปรู้จักก็มีวันหนึ่งนะเฟิร์นก็ได้ไปเที่ยวคลับครั้งแรกซึ่งเราอยากไปเที่ยวคลับที่ออสเตรเลียมาสักพักหนึ่งแหละไม่เคยลองเลยตอนแรกคิดว่าจะไปเองคนเดียวแล้วแต่ว่ามันก็อันตรายนิดนึงนะถ้าจะไปคนเดียวก็มีเพื่อนคนไทย1คนแล้วเพื่อนญี่ปุ่นอีก1คนซึ่งเป็นผู้หญิงนะคลับเนี่ยเข้าได้ตั้งแต่18 บวกแล้วจำได้เลยว่าเฟิร์นไม่ได้กลับบ้านพอกินเหล้ากันเมาเสร็จใช่ไหมOkay, there is no train today, and it's raining. Like a little bit of rain. God! Oh my God! This is disaster. ร้านเวียดนามเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเพื่อนเฟิร์นก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน2คนเฟิร์นก็แบบไปนั่งนอนอยู่แถวนั้นอะตื่นมาอีกทีนึงตี 2เพื่อนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกอูเบอร์กลับไปแล้วเฟิร์นกับเพื่อนคนไทยคนนั้นก็ยังนอนอืดๆกันอยู่จนถึงตี 4รู้สึกว่าหนาวมากเพราะว่าร้านเวียดนามเนี่ยเขาเปิดประตูไล่แล้วลมเย็นเข้ามาเฟิร์นก็แบบอุ๊ยหนาวเกินอะแล้วรถไฟมันเปิดทีตอน6 โมงครึ่งนี่แหละตัดสินใจไปนอนต่อที่ร้านแมคโดนัลด์นะคะก็ไปนอนถึงที่นั่นจนประมาณ6 โมงรถไฟมาเราก็กลับกันนะไม่เคยนอนอย่างนั้นมาก่อนในชีวิตแล้วแบบอันนั้นครั้งแรกแล้วมันหนาวมากทุกคนมันหนาวแบบคือหนาวแบบรู้สึกว่าโหหลังจากนั้นไม่กี่วันนะคะมีโอกาสไปดูหนังกับเอสซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่มีในไทยนะแบบไม่ได้เข้าฉายในไทยเฟิร์นก็เลยจำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะเป็นเสียงภาษาอังกฤษล้วนๆไม่มีซับอังกฤษไม่มีซับอะไรเลยไปฟังแบบงงๆนิดนึงก็เป็นเรื่องแรกที่ไปดูกับเอสแต่ว่าไม่ใช่เรื่องแรกที่ออสเตรเลียนะเฟิร์นเคยดูหนังที่ออสเตรเลียมาแล้วก่อนหน้านี้ชื่อเรื่องว่าอลาดินทุกคนน่าจะรู้จักเฟิร์นก็แบบไปดูอลาดินคนเดียวจ้าไม่มีซับเหมือนกันแต่ว่าพอฟังออกบ้างเพราะว่าเป็นของอเมริกันเนาะแล้วมันก็เป็นการ์ตูนด้วยเราก็พอจะรู้แพทเทิร์นของหนังอยู่ก็เลยแบบว่าดูรู้เรื่องนะคะอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ไปดูหนังกับเอสใช่รู้สึกว่าจะย้ำประโยคนี้มาก หลังจากนั้นไม่นานนะคะเฟิร์นก็มีเพื่อนญี่ปุ่นเพิ่มอีก2คนเนาะพอเฟิร์นสนิทเราก็เลยไปเที่ยวทะเลด้วยกันตอนกลางวันนะแล้ว English เฮ้ยไม่สวย Name is Chicken Road. ตั้งใจกินมากอะ ตอนกลางคืนเราก็ไปเที่ยวคลับเต้นอะแล้วก็มีพี่คนไทยมาจอยอีกไปเที่ยวกันเป็นแก๊งนะคะแล้วก็มีเอสด้วยซึ่งเฟิร์นอยากจะบอกว่าเฟิร์นโดนคิกเอาท์ออกจากคลับ2คลับเลยนะก็คือคลับแรกที่โดนคิกเอาท์เพราะว่าเฟิร์นไปกินเตกิล่าเมาจนเกินไปเขาก็ไล่แล้วเพราะว่าที่นั่นเขาค่อนข้างจะฟิกซ์แล้วถ้าเมาเนี่ยต้องออกจากคลับแล้วพอเฟิร์นไปอีกคลับนึงใช่ไหมเพราะว่าเราโดนเตะออกจากคลับนี้ใช่ไหมเฟิร์นก็ดันเราไปพิงไหล่เอสคือเอสมาด้วยไงทำให้เจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยถ้าง่วงก็กลับบ้านไปนอนเพียงแค่พิงไหล่ผู้ชายเราก็แบบสุดท้ายก็แยกย้ายกลับบ้านจะพูดดีไหมเนี่ยเฟิร์นก็เลยว่าชวนเอสไปนอนบ้านด้วยกันนะคะซึ่งไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าไปทำอะไรเพราะว่าบ้านนั้นเป็นบ้านที่มีญาติเฟิร์นด้วยแค่ไปนอนเฉยๆแบบ
คือเฟิร์นไม่ได้บอกญาติเฟิร์นล่วงหน้าไงก็พอญาติเฟิร์นค้นพบเฟิร์นก็เลยแบบโดนดุหนักมากแม่เฟิร์นก็คือโทรมาดุเลยอะหนักอะทุกคนเรื่องใหญ่อะสามีของญาติของเฟิร์นอะเป็นคนต่างชาติเขาก็ซีเรียสกับเรื่องนี้มากเราแบบคิดไม่เยอะจริงๆคือเฟิร์นผิดจริงๆตอนนั้นเฟิร์นผิดจริงๆเขาก็เลยตัดสินใจให้เวลาเฟิร์น1 อาทิตย์ในการหาที่อยู่ใหม่ก็เลยไปหาที่อยู่ใหม่นะคะวันนั้นตอนเย็นเนี่ยเฟิร์นก็มีนัดต่อกับเอสนะไปดู Beatbox Battle กัน